ชื่อเรื่องโซระแมวอ้วนผู้พิทักษ์ดวงดาวตอนที่1เสียงกระซิบจากฟากฟ้าค่ำคืนหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านฮานาเซะเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับมิโอะนั่งอยู่ริมหน้าต่างห้องนอนสมุดวาดภาพวางอยู่บนตักขณะที่เธอจ้องมองท้องฟ้าเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหัวของเธออีกครั้งช่วยด้วยแสงของข้ากำลังจะดับเธอสะดุ้งเงี่ยหูฟังแต่รอบตัวกลับเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นซากุระหน้าบ้านอีกแล้วเหรอมิโอะพึมพำเธอได้ยินเสียงนี้มาหลายคืนแล้วเสียงที่เหมือนมาจากดวงดาวทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นหน้าบ้านเสียงเหมือนบางสิ่งตกลงมามิโอะรีบวิ่งลงบันไดเปิดประตูออกไปและพบกับภาพที่ทำให้เธอต้องเบิกตากว้างแมวตัวหนึ่งนอนอยู่บนพื้นหญ้าขนสีเงินนุ่มฟูตาสองข้างต่างสีข้างหนึ่งฟ้าเหมือนท้องฟ้าอีกข้างทองเหมือนแสงดาวและที่คอของมันมีจี้รูปดาวเปล่งแสงจางๆเจ้าเป็นใครกันแมวลืมตาขึ้นช้าๆแล้วพูดด้วยเสียงนุ่มลึกข้าคือโซระผู้พิทักษ์ดวงดาวและข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้ามิโอะตอนที่2ประตูแห่งจักรวาลมิโอะนั่งอยู่บนพื้นห้องนอนข้างๆโซระที่กำลังเลียอุ้งเท้าอย่างไม่สนใจโลกดวงดาวพูดกับฉันจริงๆเหรอเธอถามเสียงเบาโซระพยักหน้าเจ้าคือผู้ฟังแห่งแสงคนสุดท้ายเสียงของลูมิน่าเข้าถึงเจ้าได้เพราะหัวใจของเจ้ายังไม่ถูกความมืดกลืนกินแล้วฉันต้องทำอะไรแมวอ้วนลุกขึ้นยืนดวงตาสองสีของเขาสะท้อนแสงดาวจากหน้าต่างเดินทางกับข้าข้ามจักรวาลผ่านประตูแห่งแสงเพื่อรวมเศษเสี้ยวของหัวใจลูมิน่าก่อนที่มันจะดับสูญไปตลอดกาลโซระยกอุ้งเท้าขึ้นแต่จี้รูปดาวแสงสีเงินพุ่งออกมาเป็นวงแหวนกลางอากาศประตูจักรวาลค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยกลุ่มดาวหมุนวนมิโอะกลืนน้ำลายแล้วถ้าฉันไม่กลับมาเจ้าจะไม่ใช่แค่คนที่ได้ยินเสียงดวงดาวอีกต่อไปเจ้าจะเป็นคนที่ช่วยให้พวกมันยังมีเสียงให้ได้ยินเธอยิ้มบางๆแล้วก้าวเข้าไปพร้อมโซระตอนที่3ดินแดนแห่งแสงและเงาพวกเขามาถึงอาร์เทลิสเมืองลอยฟ้าที่สร้างจากผลึกดาวทุกสิ่งเปล่งแสงอ่อนๆเหมือนฝันที่นี่คือที่แรกที่เราจะตามหาเศษเสี้ยวของลูมิน่าโซระกล่าวแต่ก่อนที่พวกเขาจะได้เริ่มค้นหาเงาดำรูปร่างคล้ายแมวปรากฏขึ้นกลางอากาศดวงตาสีแดงเรืองแสงจ้องมองพวกเขาเจ้ากลับมาอีกแล้วโซระเสียงของมันเย็นเยียบยังไม่เข็ดกับการปกป้องสิ่งที่ไม่มีวันรอดหรือไงโซระคำรามเบาๆข้าไม่คิดว่าเจ้าจะยังหลงอยู่ในความมืดข้าไม่ได้หลงข้าแค่ตื่นก่อนเจ้าเท่านั้นการต่อสู้ระหว่างแสงและเงาเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางกลุ่มดาวที่สั่นไหวตอนที่4เงาแห่งอดีตหลังจากหลบหนีจากอาร์คพวกเขามาถึงอีเทอร์นาดินแดนแห่งความทรงจำของดวงดาวที่นี่มิโอะได้สัมผัสกับเศษเสี้ยวของลูมิน่าที่บันทึกอดีตของโซระไว้แมวตัวนั้นมันคือโซระจริงๆมันเคยนอนข้างฉันตอนฉันร้องไห้มันตายไปแล้วมิโอะซุดตัวลงน้ำตาไหลอาบแก้มโซระเดินเข้ามาเบาๆแล้วเอาหัวถูแขนเธอข้าไม่เสียใจเลยที่ได้กลับมาแม้ในรูปร่างนี้ตอนที่5แสงสุดท้ายของลูมิน่าในใจกลางของจักรวาลลูมิน่ากำลังจะดับสูญเงาของอาร์คเข้าครอบงำทุกสิ่งมิโอะยืนอยู่เบื้องหน้าเขาไม่ใช่ด้วยอาวุธแต่ด้วยเสียงของเธออาร์คดวงดาวที่เจ้ารักเขายังอยู่ในความทรงจำของเจ้าเขาไม่อยากให้เจ้ากลายเป็นเงาเขาอยากให้เจ้ากลับมาเป็นแสงอาร์คสั่นไหวก่อนจะยิ้มเศร้าๆบางทีข้าควรจะเชื่อเจ้าเขาสลายตัวเป็นแสงสีดำที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทองแล้วหลอมรวมกับลูมิน่าตอนจบยินดีต้อนรับกลับบ้านลูมิน่าฟื้นคืนดวงดาวทั้งจักรวาลเปล่งแสงอีกครั้งโซระได้รับข้อเสนอจากลูมิน่าจะอยู่เป็นผู้พิทักษ์ต่อหรือกลับไปยังโลกมนุษย์เขาเลือกกลับไปเช้าวันหนึ่งมิโอะตื่นขึ้นมาพบลูกแมวขนสีเงินนอนข้างเตียงพร้อมจี้รูปดาวที่เธอไม่รู้ว่ามาจากไหนเธอยิ้มน้ำตาคลอเบ้ายินดีต้อนรับกลับบ้านนะโซระ
ในจักรวาลที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบของดวงดาวมีเรื่องราวมากมายรอให้คุณค้นพบกดติดตาม Sally Story แล้วออกเดินทางไปพร้อมกัน